นะคะวันนี้ไอซ์จะมาสอนทำสลามชื่อสูตรแคนเบอร์รี่แอนด์ฮันนี่ค่ะแล้วก็ต้องมีผงหอมสีจันนะคะแล้วก็จะต้องมีกาวค่ะที่ซื้อมาใหม่เลยนะคะแล้วก็โฟมพรนะคะแล้วก็ชาบูสึค่ะแล้วครีมอาบน้ำออริจินอลซอฟต์ซูเปอร์สครับแคนเบอร์รี่แอนด์ฮันนี่ค่ะแล้วก็มีไนท์นะคะแล้วก็จะมีเทสเม่นะคะเป็นครีมนวดค่ะแล้วก็เป็นแชมพูของเทสเม่นะคะก็จะมีสไลด์น้ำยาล้างจานค่ะไร้ยาสีฟันโคโดโมะด้วยนะคะแล้วก็มาแกะตัวของกันก่อนเลยมีไอซ์จะเอามาผสมเป็นน้ำยาสลามในแก้วนะคะก็จะเทใส่ในแก้วเลยค่ะอันนี้ก็ยังไม่รู้แน่ชัดแล้วลงเทใส่แค่นิดเดียวเองนะคะแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะกะเอาตามไอซ์เลยเนาะแล้วก็คนๆนะคะต่อไปค่ะเรามาดูส่วนของกาวก็จะเทกาวลงไปเลยค่ะตามปริมาณที่ต้องการนะคะไอซ์ชอบเวลาคนกาวมากเลยค่ะมันสนุกดีแล้วก็ใส่โฟมพรเข้าไปค่ะแล้วก็ชาบูสึค่ะก็ใส่นิดเดียวนะคะมันทำให้สลามเหลวค่ะไม่เป็นไรเรามีไหนนะเราก็จะใส่สบู่ซีนอนซอฟต์ซูเปอร์สครับแคนเบอร์รี่แอนด์ฮันนี่เลยค่ะชื่อยาวมากใครไม่มีเอาชมพูอื่นก็ได้นะคะแล้วก็ใส่เป็นไลน์เลยค่ะน้ำยาล้างจานนะคะแล้วก็ครีมนวดเทสเม่ค่ะต่อไปนะคะเป็นดีไนท์ค่ะอาจจะใส่เยอะนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าชมพูสึทำให้สลามเหลวค่ะแล้วก็เทนซาเม่นะคะเป็นแชมพูค่ะแล้วก็ยาสีฟันโคโดโมะนะคะค่ะเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะชอบวันนี้สุดปีนมากมันแบบอยากตีแรงยืดมากเลยค่ะไอซ์ก็จะไม่ใส่สีนะคะเพราะไอซ์ไม่มีสีค่ะส่วนสีก็จะมีตรงนี้ได้อยู่เนาะมีกลิ่นแตงโมแล้วก็ใส่น้ำยาที่เราทำลงไปค่ะโอ้ไอซ์คิดว่ามันไม่เป็นแน่นอนเลยอ่ะใช่แล้วมันไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวลองใส่สีก็ได้นะคะทำตามปริมาณเท่าเดิมนะคะประมาณก้นแก้วค่ะอันนี้ก็ใส่ครั้งที่3แล้วนะคะก็ยังไม่เป็นนะคะเดี๋ยวไปใส่ครั้งที่4นี่คือครั้งที่4ค่ะคือใกล้เป็นแล้วนะคะไปครั้งที่5นี่คือครั้งที่5ค่ะจับตัวแล้วกันยังติดมือไปครั้งที่6ดีกว่าค่ะมันคงจะได้นะพอครั้งที่6นะคะก็จะแตะได้แล้วค่ะเย้เดี๋ยวไอขอไปเก็บไอที่มันติดถ้วยก่อนนะคะติดถ้วยติดทางติดอะไรช่างมันเถอะโอเคค่ะที่ได้บางมากเลยเดี๋ยวไอจะมาชิมให้ฟังนะคะมันตรงนี้จะมีเศษรบกวนนะคะเดี๋ยวเอาไปที่ถุงหมานี่โอ้โหเสียงดังค่ะไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะบ๊ายบายช่องติดตามอยู่ใต้คลิปนะคะอย่าลืมกด Subscribe และไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบาย